เคยสงสัยไหมครับว่าน้องแมวของคุณได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจริงหรือเปล่าไม่ใช่แค่มีอาหารครบทุกมื้อสุขภาพแข็งแรงแต่เป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขจริงๆความจริงแล้วแมวส่งสัญญาณบอกเราอย่างชัดเจนอยู่ตลอดเพียงแต่สัญญาณเหล่านั้นเล็กมากจนคุณอาจจะมองข้ามไปแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องแมวของคุณมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 สังเกตดวงตาของพวกเขาเวลามองคุณเริ่มจากดวงตาเป็นส่วนที่บอกความรู้สึกของน้องแมวที่มีต่อคุณได้ชัดเจนที่สุดลองมองน้องแมวจากอีกฝั่งของห้องบางครั้งพวกเขาจะมองมาที่คุณแล้วค่อยๆหลีตาลงอย่างช้าๆดูผ่อนคลายไม่ใช่การกระพริบตาเร็วๆแต่เป็นการค่อยๆปล่อยเปลือกตาให้ปิดลงอย่างนุ่มนวลนักวิจัยด้านพฤติกรรมสัตว์เรียกสิ่งนี้ว่า slow blink พวกเขาพบว่าเมื่อเจ้าของกระพริบตาช้าๆให้แมวดูแมวก็มักจะกระพริบตาช้าตอบกลับมากขึ้นและเมื่อคนแปลกหน้าที่แมวไม่เคยพบมาก่อนกระพริบตาช้าให้แมวเหล่านั้นก็มีแนวโน้มที่จะเดินเข้ามาหาและยอมให้สัมผัสมากขึ้นสำหรับแมวแล้วการจ้องตาแบบแข็งๆมีความหมายเฉพาะในโลกของพวกเขาการสบตาโดยไม่ละสายตาเป็นการคุกคามระดับหนึ่งซึ่งสายตาที่อาจจะนำไปสู่การต่อสู้ได้ดังนั้นเมื่อแมวมองคุณแล้วค่อยๆหลีตาลงอย่างช้าๆพวกเขากำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการคุกคามพวกเขารู้สึกปลอดภัยมากพอที่จะปล่อยใบหน้าให้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้คุณประเมินได้ว่าน้องแมวรู้สึกสงบมากแค่ไหนดวงตาที่อ่อนโยนเปลือกตาที่ปิดลงครึ่งหนึ่งใบหน้าที่ผ่อนคลายไม่มีความตึงบริเวณหนวดทั้งหมดนี้คือสัญญาณของแมวที่กำลังรู้สึกสบายใจบางครั้งคุณอาจจะเห็นตาข้างหนึ่งปิดมากกว่าข้างหนึ่งเล็กน้อยหลายคนเรียกว่าตาหยีซึ่งจริงๆแล้วก็มีความหมายเดียวกันคุณสามารถตอบกับพวกเขาได้และผมอยากบอกว่ามันคุ้มค่าที่จะลองเวลาสบตากับแมวลองผ่อนคลายใบหน้าของตัวเองแล้วค่อยๆหลับตาช้าๆประมาณ 1-2 วินาทีจากนั้นค่อยลืมตาขึ้นแมวจำนวนมากจะกระพริบตาตอบกลับบางตัวถึงกับเล่นกระพริบตาส่งกันไปกันมาหลายครั้งในทางกลับกันถ้าคุณเห็นดวงตาเบิกกว้างจ้องเขม็งร่างกายแข็งเกร็งนั่นมักหมายความว่าแมวกำลังรู้สึกไม่สบายใจหรือกำลังจดจ่อกับบางสิ่งที่ทำให้เครียดดังนั้นดวงตาที่ดูนุ่มนวลง่วงและผ่อนคลายจึงเป็นสัญญาณของความไว้วางใจดวงตาเป็นสัญญาณหนึ่งส่วนหางก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งและคุณจะเห็นมันได้ทันทีที่เดินกลับถึงบ้านข้อที่ 2สิ่งแรกที่หางของพวกเขาทำเมื่อคุณกลับบ้านลองสังเกตหางของน้องแมวทันทีที่คุณกลับถึงบ้านถ้าหางของพวกเขาชูตั้งตรงขึ้นและปลายหางงอเล็กน้อยนั่นคือหนึ่งในการทักทายที่เป็นมิตรที่สุดที่แมวสามารถมอบให้ได้นักวิทยาศาสตร์ด้านพฤติกรรมเรียกสิ่งนี้ตรงๆว่า tail up หรือการชูหางขึ้นที่น่าสนใจก็คือบรรพบุรุษของแมวซึ่งเป็นแมวป่าที่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษไม่ได้ทักทายกันแบบนี้สัญญาณการชูหางดูเหมือนจะเกิดขึ้นภายหลังเมื่อแมวเริ่มอาศัยอยู่ร่วมกันและแน่นอนว่าเริ่มอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์พฤติกรรมนี้จึงเป็นสัญญาณทางสังคมที่วิวัฒนาการขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อให้แมวสามารถอยู่ร่วมกับแมวตัวอื่นและอยู่ร่วมกับมนุษย์ที่พวกเขาไว้ใจได้ดังนั้นแมวที่ชูหางให้คุณกำลังใช้ภาษาทางสังคมที่ใช้เวลาหลายพันปีในการพัฒนาและเมื่อหางของพวกเขาชูขึ้นทันทีที่เห็นคุณมันไม่ใช่แค่คำทักทายแต่มันยังเป็นคำเชิญให้มีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยครั้งคุณจะเห็นร่างกายของพวกเขาเอียงเข้าหาคุณอาจจะมีเสียงร้องเบาๆอาจจะเดินเข้ามาเอาหัวหรือสะโพกถูตัวคุณในอีกไม่กี่วินาทีต่อมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะพวกเขาตั้งใจเข้ามาหาคุณและต้องการมีปฏิสัมพันธ์เหตุผลที่พฤติกรรมนี้ถือเป็นสัญญาณของการได้รับการดูแลอย่างดีก็เพราะมันเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแมวที่รู้สึกปลอดภัยได้รับอาหารเพียงพอและใช้ชีวิตอย่างมั่นคงจะชูหางแบบนี้ได้อย่างสบายใจและบ่อยครั้งพวกเขาเดินมาต้อนรับคุณด้วยหางที่ตั้งสูงเพราะสำหรับพวกเขาการที่คุณกลับบ้านคือข่าวดีจริงๆในทางกลับกันหางที่ตกหางที่หนีบแนบกับลำตัวหรือหางที่พองฟูจนใหญ่กว่าปกติล้วนมีความหมายต่างออกไปและมักเกี่ยวข้องกับความกลัวหรือความเครียดส่วนหางที่ตั้งตรงผ่อนคลายและปลายงอเล็กน้อยคือ
คือหางแห่งมิตรภาพเมื่อคุณเริ่มสังเกตคุณจะเห็นพฤติกรรมนี้ตลอดทั้งวันหางจะชูขึ้นระหว่างเดินไปที่ชามอาหารชูขึ้นระหว่างเดินไปที่หน้าต่างหรือชูขึ้นอยู่ตลอดเวลาที่เดินตามคุณจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งและทุกครั้งที่หางตั้งขึ้นนั่นคือสัญญาณว่าน้องแมวรู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้คุณตอนนี้เราได้พูดถึงช่วงเวลาที่แมวกำลังเดินหรือเคลื่อนไหวกันแล้วต่อไปสิ่งที่บอกอะไรได้มากไม่แพ้กันก็คือวิธีที่เขานอนหลับข้อที่ 3สังเกตว่าพวกเขาหลับลึกแค่ไหนแมวถูกสร้างมาให้ระมัดระวังตัวอยู่เสมอแม้ในเวลาพักผ่อนในธรรมชาติแมวที่หลับลึกเกินไปในที่โล่งย่อมตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายดังนั้นระบบการนอนของพวกเขาจึงถูกออกแบบมาให้หลับแบบตื้นๆมีหูข้างหนึ่งคอยฟังเสียงอยู่เสมอพร้อมตื่นทันทีเมื่อได้ยินเสียงผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเห็นแมวหลับลึกหลับสนิทร่างกายผ่อนคลายอย่างเต็มที่นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าพวกเขาไว้ใจสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการนอนหงายโชว์ท้องเป็นบริเวณที่เปราะบางสุดของแมวไม่มีซี่โครงคอยปกป้องอวัยวะภายในเหมือนบริเวณอื่นดังนั้นเมื่อแมวนอนหงายเปิดท้องให้เห็นโดยเฉพาะถ้าทำในที่โล่งหรือทำอยู่ข้างๆคุณนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดอันตรายใดๆและนี่คือหนึ่งในท่านอนที่เปราะบางที่สุดที่แมวสามารถทำได้ลองสังเกตรายละเอียดเล็กๆเวลาพวกเขาหลับลึกอุ้งเท้ากระตุกหนวดขยับสิ่งเหล่านี้มักหมายความว่าพวกเขาหลับลึกจนกำลังฝันอยู่ร่างกายจะอ่อนปวกเปียกนอนตะแคงเต็มตัวบางครั้งขายื่นเหยียดออกมาตรงๆแมวที่ยังรู้สึกกังวลแม้เพียงเล็กน้อยจะไม่ยอมปล่อยตัวแบบนี้แต่มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งการโชว์ท้องไม่ได้แปลว่าพวกเขาอยากให้คุณลูบท้องเสมอไปสำหรับแมวจำนวนมากท้องยังคงเป็นพื้นที่ห้ามแตะแม้กับคนที่พวกเขาไว้ใจที่สุดถ้าคุณเอื้อมมือไปลูบคุณอาจจะโดนตบกลับอย่างรวดเร็วการปล่อยให้ท้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยของพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขายังคงรู้สึกสบายใจพอที่จะนอนแบบนั้นต่อไปสถานที่ที่แมวเลือกนอนก็มีความหมายเช่นกันแมวที่เลือกนอนใกล้คุณนอนบนเตียงเดียวกับคุณนอนชิดขาของคุณหรือนอนบนเก้าอี้ที่มีกลิ่นของคุณกำลังเลือกให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยที่สุดทั้งที่จริงแล้วพวกเขาสามารถเลือกนอนได้ทุกมุมของบ้านแต่พวกเขากลับเลือกจุดที่มีคุณอยู่เสมอต่อไปเราจะพูดถึงอวัยวะส่วนหนึ่งของแมวที่แม้แต่เจ้าของที่มีประสบการณ์หลายคนก็ยังเข้าใจผิดและมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกตีความผิดมากที่สุดของแมวเลยก็ว่าได้ข้อที่ 4หน้าท้องที่แกว่งไปมากำลังบอกบางสิ่งที่ดีลองมองน้องแมวจากด้านข้างตอนที่พวกเขาเดินผ่านคุณอาจจะสังเกตเห็นแผ่นหนังและขนที่ห้อยอยู่บริเวณท้องส่วนล่างแกว่งไปมาระหว่างขาเวลาพวกเขาเดินหลายคนเห็นแล้วกังวลว่าแมวของเรากำลังอ้วนไปหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วเรื่องนี้น่าสนใจกว่านั้นมากแผ่นหนังบริเวณนี้มีชื่อเรียกว่า primordial pouch หรือถุงหนังหน้าท้องและมันเป็นส่วนปกติของร่างกายแมวทุกตัวมีสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นแมวผอมแมวขนสั้นแมวขนฟูแม้แต่สิงโตและเสือก็มีเช่นกันโดยทั่วไปถุงหนังนี้จะเริ่มเห็นได้ชัดเมื่อแมวโตขึ้นประมาณอายุ6เดือนถึง1ปีและมักจะห้อยชัดที่สุดบริเวณใกล้ขาหลังผู้เชี่ยวชาญมีทฤษฎีหลายข้อเกี่ยวกับหน้าที่ของมันข้อแรกคือการป้องกันร่างกายเวลาที่แมวต่อสู้กันพวกเขามักใช้ขาหลังถีบใส่คู่ต่อสู้หลายคนเรียกท่านี้ว่าบันนี่คิกผิวหนังที่หย่อนอยู่บริเวณนี้ช่วยปกป้องอวัยวะภายในจากกรงเล็บได้อีกทฤษฎีหนึ่งคือช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นเนื่องจากถุงหนังนี้ไม่ได้ติดแน่นกับผนังหน้าท้องมันจึงช่วยให้ลำตัวสามารถยืดออกได้มากขึ้นเวลาวิ่งหรือกระโดดและอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นพื้นที่สำรองสำหรับเก็บพลังงานหลังจากกินอาหารมื้อใหญ่สิ่งสำคัญคือขนาดของถุงหนังนี้ไม่ได้บอกว่าแมวอ้วนหรือผอมซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนแปลกใจแมวที่ผอมและสุขภาพดีมากก็อาจจะมีถุงหนังที่ใหญ่และแกว่งไปมาได้ในขณะที่แมวอ้วนบางตัวกลับมีถุงหนังเล็กขนาดของมันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและสายพันธุ์เป็นหลักถ้าคุณอยากประเมินว่าน้องแมวอ้วนหรือไม่สัตวแพทย์แนะนำให้ใช้วิธีที่เรียกว่า body condition score หรือเริ่มจากมองแมวจากด้านบนคุณควรเห็นเอวเว้าเล็กน้อยหลังซี่โครงจากนั้นใช้นิ้วรูปตามแนวซี่โครงเบาๆแมวที่มีสุขภาพดีคุณจะคลำซี่โครงได้โดยไม่ต้องกดแรงแต่ก็ไม่ควรเห็นซี่โครงโผล่ออกมาชัดเจนดังนั้นถ้าน้องแมวมีถุงหนังแกว่งไปมาแต่ยังมีเอวที่เห็นชัดและคลำซี่โครงได้ง่ายนั่นหมายถึงพวกเขามีรูปร่างที่แข็งแรงและได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมการรู้ว่าถุงหนังนี้เป็นเรื่องปกติแทนที่จะรีบลดอาหารเพราะกลัวว่าแมวจะอ้วนถือเป็นสัญญาณของเจ้าของที่ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีขอชื่นชมเลยครับความมั่นใจแบบเดียวกันนี้ยังสะท้อนให้เห็นตอนที่น้องแมวเดินไปกินอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยสังเกตเลยข้อที่ 5สังเกตวิธีที่พวกเขา
เขาเดินเข้าหาชามอาหารเราทุกคนรู้ดีว่าเวลาที่แมวกินอาหารพวกเขาจะอยู่ในช่วงที่เปราะบางที่สุดหัวก้มลงสายตาจดจ่ออยู่กับชามอาหารความสนใจไม่ได้อยู่กับสิ่งรอบตัวในธรรมชาติช่วงเวลานี้ถือว่าเสี่ยงมากเพราะฉะนั้นวิธีที่แมวเดินเข้าหาอาหารจึงบอกได้ว่าพวกเขารู้สึกปลอดภัยมากแค่ไหนแมวที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจะเดินเข้าหาชามอาหารอย่างผ่อนคลายเดินด้วยจังหวะปกตินั่งลงแล้วกินอย่างสม่ำเสมอโดยไม่สะดุ้งกับเสียงรอบตัวทุกครั้งพวกเขาไม่รีบกินเหมือนกลัวว่าจะมีใครมาแย่งและไม่เดินวนรอบชามอาหารอยู่นานกว่าจะกล้ากินการกินอย่างสงบแม้คุณจะเดินไปมาอยู่ใกล้ๆแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเชื่อว่าจะไม่มีอะไรอันตรายเกิดขึ้นในขณะที่กำลังกินความอยากอาหารที่สม่ำเสมอก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของภาพรวมแมวที่เดินมากินอาหารด้วยความสนใจกินในปริมาณปกติแล้วเดินจากไปอย่างพอใจมักจะเป็นแมวที่มีสุขภาพแข็งแรงในทางกลับกันหากจู่ๆพวกเขาไม่ยอมกินอาหารหรือดูหิวตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ควรแจ้งสัตวแพทย์เพราะความอยากอาหารเป็นหนึ่งในสิ่งแรกๆที่เปลี่ยนแปลงเมื่อแมวเริ่มป่วยเรื่องน้ำก็ควรได้รับความใส่ใจเช่นกันโดยธรรมชาติแล้วแมวเป็นสัตว์ที่ดื่มน้ำน้อยบรรพบุรุษของพวกเขาอาศัยอยู่ในทะเลทรายจึงไม่ค่อยพัฒนาความรู้สึกกระหายน้ำมากนักพวกเขาได้รับน้ำส่วนใหญ่จากอาหารและดื่มน้ำเพียงเล็กน้อยตลอดทั้งวันเจ้าของที่ดูแลแมวอย่างเหมาะสมมักมีน้ำสะอาดให้ตลอดเวลาบางบ้านใช้ชามน้ำปากกว้างบางบ้านใช้น้ำพุแมวและวางน้ำไว้ห่างจากชามอาหารเล็กน้อยเพราะแมวส่วนใหญ่ชอบดื่มน้ำที่แยกจากบริเวณอาหารซึ่งเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมในการหลีกเลี่ยงแหล่งน้ำที่อาจจะปนเปื้อนจากซากเหยื่อโดยทั่วไปคุณสามารถดูได้ว่าแมวได้รับน้ำเพียงพอหรือไม่จากดวงตาที่สดใสผิวหนังที่คืนตัวได้เมื่อดึงเบาๆระดับพลังงานที่คงที่และการที่พวกเขาดูสบายตัวไม่ซึมผิดปกติคุณไม่จำเป็นต้องคอยนับทุกครั้งที่แมวดื่มน้ำเพียงดูภาพรวมว่าพวกเขากินดื่มและใช้ชีวิตอย่างสบายใจนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแมวที่รู้สึกปลอดภัยและได้รับอาหารเพียงพอมักจะมีพลังงานเหลือเฟือและสิ่งนั้นก็จะแสดงออกมาในอีกพฤติกรรมหนึ่งซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้คุณประหลาดใจได้ข้อที่ 6 เหตุผลที่แมวยังทำตัวเหมือนลูกแมวจู่ๆแมวโตที่ดูสุขุมของคุณก็หมอบต่ำยกก้นขึ้นสายสะโพกไปมาแล้วพุ่งตัวข้ามห้องไล่ของเล่นไล่เงาหรือบางครั้งก็ไล่อะไรที่ไม่มีอยู่จริงอาการวิ่งพล่านที่หลายคนเรียกว่าซูมี่การจู่โจมข้อเท้าของคุณหรือการจ้องกระดาษขยำก้อนเล็กๆอย่างจริงจังทั้งหมดนี้คือสัญญาณสำคัญอย่างหนึ่งของแมวที่กำลังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสำหรับแมวการเล่นก็คือการฝึกการล่าและการล่าจะมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนเริ่มจากจ้องเหยื่อค่อยๆย่องเข้าไปวิ่งไล่กระโจนใส่จับไว้กัดปิดท้ายแล้วจึงได้รับรางวัลเวลาน้องแมวเล่นพวกเขากำลังทำตามลำดับเหล่านี้ทั้งหมดและเมื่อทำครบทุกขั้นตอนพวกเขาจะรู้สึกพึงพอใจอย่างมากการเล่นต้องอาศัยองค์ประกอบสำคัญ3อย่างซึ่งทำให้มันเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีว่าแมวได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมหรือไม่อย่างแรกคือพลังงานนั่นหมายถึงร่างกายที่แข็งแรงอย่างที่2คือความมั่นใจนั่นหมายถึงพวกเขารู้สึกว่าบ้านปลอดภัยอย่างที่3คือจิตใจที่ผ่อนคลายนั่นหมายถึงระดับความเครียดต่ำในทางกลับกันแมวที่กำลังป่วยหวาดกลัวหรือเครียดมักจะเงียบลงอยู่นิ่งมากขึ้นและหยุดเล่นดังนั้นแมวโตที่ยังคงกระโจนใส่ของเล่นปล้ำเล่นหรือวิ่งไปทั่วบ้านกำลังแสดงให้เห็นว่าทั้ง3อย่างนี้ยังอยู่ครบมีเคล็ดลับเล็กๆอย่างหนึ่งที่ช่วยให้การเล่นดีขึ้นแต่เจ้าของหลายคนมองข้ามนั่นคือการปล่อยให้แมวชนะบ้างเลเซอร์พอยเตอร์ที่ไม่มีวันจับได้อาจจะทำให้แมวรู้สึกหงุดหงิดเพราะพวกเขาไม่เคยได้สัมผัสความรู้สึกของการจับเหยื่อสำเร็จดังนั้นทุกๆระยะหนึ่งลองหยุดจุดเลเซอร์ไว้บนของเล่นจริงให้แมวสามารถงับและใช้กรงเล็บจับได้หรือเปลี่ยนมาใช้ไม้ตกแมวเพื่อให้พวกเขาได้จับของเล่นจริงๆตอนจบการจับเหยื่อได้สำเร็จคือการทำให้วงจรการล่าสมบูรณ์และทำให้แมวรู้สึกประสบความสำเร็จเมื่อแมวอายุมากขึ้นสิ่งที่เปลี่ยนคือรูปแบบการเล่นไม่ใช่การเล่นเองลูกแมวอาจจะวิ่งพล่านเหมือนพายุหมุนส่วนแมวสูงวัยอาจจะแค่ใช้เท้าค่อยๆตบขนนกหรือค่อยๆย่องตามของเล่นช้าๆพลังงานอาจจะลดลงตามวัยแต่แมวสูงวัยยังตื่นเต้นเมื่อได้เห็นของเล่นชิ้นโปรดนั่นเป็นสัญญาณว่าพวกเขายังคงรู้สึกดีต่อไปมีอีกสัญญาณหนึ่งที่คุณไม่ได้ใช้ตาดูแต่ต้องใช้หูฟังและเป็นเสียงที่แมวมาเก็บไว้ใช้กับคนที่พวกเขาไว้ใจเท่านั้นข้อที่ 7 เสียงที่พวกเขาเก็บไว้ใช้กับคุณเท่านั้นลองตั้งใจฟังเสียงที่น้องแมวร้องเวลาอยู่ใกล้ๆความจริงแล้วแมวโตแทบไม่ร้องเหมียวใส่กันเองเวลาสื่อสารกับแมวตัวอื่นพวกเขาใช้กลิ่นภาษากายหรือบางครั้งก็ใช้เสียงขู่และเสียงฟ้อส่วนเสียงเมี้ยวซึ่งเป็นเสียงที่มนุษย์คุ้นเคยที่สุด
สุดกลับเป็นเสียงที่แมวพัฒนาขึ้นมาเพื่อสื่อสารกับมนุษย์เป็นหลักน้องแมวเรียนรู้ว่ามนุษย์ตอบสนองต่อเสียงดังนั้นพวกเขาจึงสร้างชุดเสียงต่างๆขึ้นมาเพื่อใช้กับคุณส่วนเสียงครางสั้นๆและเสียงแก๊กยิ่งมีความหมายอบอุ่นมากขึ้นเสียงครางเบาๆที่แมวร้องขณะเดินมาหาคุณมักมีต้นกำเนิดตั้งแต่ตอนเป็นลูกแมวเพราะแมวใช้เสียงลักษณะเดียวกันเรียกลูกๆให้พวกเขากลับมารวมตัวกันแมวที่เติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยจะยังคงใช้เสียงนี้ต่อไปในวัยผู้ใหญ่และใช้กับมนุษย์ที่พวกเขาไว้ใจดังนั้นถ้าน้องแมวร้องเสียงครางสั้นๆทักคุณพวกเขากำลังทักทายคุณในแบบเดียวกับที่ครั้งหนึ่งเคยทักทายแม่ตัวเองแมวที่ชอบส่งเสียงคุยมักเป็นแมวที่รู้สึกสบายใจและกล้าแสดงออกเสียงเมี้ยวเบาๆตอนคุณกลับบ้านเสียงร้องเวลามองออกนอกหน้าต่างหรือเสียงตอบกลับเมื่อคุณเรียกชื่อบทสนทนาเล็กๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากแมวที่รู้สึกปลอดภัยมากพอและเรียนรู้ว่าคุณจะตอบกลับพวกเขาเสมอเสียงครางหรือเสียงเพ้อก็อยู่ในกลุ่มนี้เช่นกันแต่มีข้อหนึ่งที่ควรจำไว้แมวที่นอนขดตัวอยู่ข้างคุณร่างกายผ่อนคลายตัวอุ่นและครางอย่างต่อเนื่องมักกำลังมีความสุขมากอย่างไรก็ตามแมวก็สามารถครางเวลาป่วยหรือเวลารู้สึกกังวลเพื่อช่วยปลอบตัวเองได้เช่นกันดังนั้นการตีความเสียงครางต้องดูร่วมกับภาษากายอื่นๆถ้าพวกเขาครางพร้อมกับร่างกายที่ผ่อนคลายดวงตาที่อ่อนโยนและชอบอยู่ใกล้คุณนั่นจะเป็นสัญญาณของแมวที่มีความสุขจริงๆอีกเรื่องที่ควรสังเกตคือโทนเสียงร้องที่นุ่มนวลไพเราะและเป็นมิตรมีความหมายอย่างหนึ่งแต่ถ้าวันหนึ่งแมวเริ่มร้องยาวๆหรือจู่ๆรูปแบบการร้องเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนั่นคือสิ่งที่คุณควรให้ความสนใจโดยรวมแล้วเสียงครางสั้นๆเสียงแก๊กและเสียงเมี้ยวทักทายเบาๆล้วนมาจากแมวที่รู้สึกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของฉันและฉันไว้ใจคุณสัญญาณทั้งหมดผ่านมาจะนำไปสู่สัญญาณสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้เจ้าของแมวหลายคนอุ่นใจที่สุดเลยก็ได้ข้อที่ 8ทำไมแมวชอบเดินจากไปแล้วก็กลับมาหาคุณอีกลองสังเกตน้องแมวตลอดทั้งวันพวกเขาออกไปสำรวจบ้านสักพักไปนอนในมุมของตัวเองไปนั่งมองนกที่หน้าต่างแล้วจู่ๆโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนพวกเขาก็เดินกลับมาหาคุณอีกครั้งอาจจะเอาตัวมาถูที่ขากระโดดขึ้นมานั่งข้างคุณบนโซฟาหรือเพียงแค่เดินมามองให้แน่ใจว่าคุณยังอยู่ตรงนั้นก่อนจะนอนลงอีกครั้งรูปแบบการเดินจากไปแล้วกลับมาหาซ้ำแล้วซ้ำอีกคือเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าแมวตัวนั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนักวิจัยด้านพฤติกรรมอธิบายเรื่องนี้ด้วยแนวคิดที่เรียกว่า secure base หรือฐานที่มั่นคงแมวที่รู้สึกปลอดภัยอย่างแท้จริงจะมองคนที่พวกเขารักที่สุดเป็นจุดที่สามารถกลับมาได้เสมอและการที่มีจุดยึดแบบนี้ทำให้พวกเขากล้าออกไปสำรวจโลกกล้าค้นหาสิ่งใหม่ๆและใช้ชีวิตในแบบของตัวเองเพราะพวกเขารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็สามารถกลับมาหาที่ปลอดภัยได้ทุกเมื่อดังนั้นการเดินจากไปเกิดจากความมั่นใจส่วนการเดินกลับมาเกิดจากความไว้วางใจนี่คือสิ่งที่ทำให้เจ้าของแมวหลายคนประหลาดใจแมวที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเจ้าของสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างสบายใจนอนอีกห้องหนึ่งได้ใช้เวลาทั้งวันกับกิจวัตรของตัวเองได้แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังเลือกกลับมาหาคุณครั้งแล้วครั้งเล่าอิสระในการออกไปใช้ชีวิตและการเลือกกลับมาหาคุณเป็น2 สิ่งที่ทำงานร่วมกันคุณจะเห็นมันในพฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้แมวที่โผล่มายืนตรงประตูห้องเพียงเพื่อดูว่าคุณกำลังทำอะไรแมวที่เดินตามคุณจากห้องนึงไปอีกห้องนึงโดยเว้นระยะห่างพอสมควรไม่ได้เกาะติดแค่อยากให้คุณอยู่ในสายตาแมวที่สามารถอยู่ในบ้านคนเดียวได้หลายชั่วโมงแต่เมื่อคุณกลับถึงบ้านก็เดินมาต้อนรับอย่างอบอุ่นความสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตของตัวเองกับการเลือกกลับมาหาคุณคือสิ่งที่แมวจะแสดงออกก็ต่อเมื่อพวกเขารู้สึกปลอดภัยและความต้องการทั้งหมดในชีวิตได้รับการตอบสนองแล้วกล่าวอีกอย่างคือสัญญาณนี้เป็นผลลัพธ์ของทุกสิ่งที่เราพูดมาก่อนหน้านี้แมวที่รู้สึกอิสระพอจะเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่กับคุณและยังคงเลือกกลับมาหาคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือแมวที่รู้ดีว่าพวกเขาได้รับการดูแลได้รับความรักและมีบ้านที่ปลอดภัยจริงๆแต่ในขณะเดียวกันยังมีพฤติกรรมเล็กๆบางอย่างที่เจ้าของทำด้วยความหวังดีแต่กลับค่อยๆทำลายความรู้สึกปลอดภัยของแมวโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยซึ่งเราจะพูดถึงในคลิปต่อๆไปครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ทางช่องคอมเมนต์เลยครับและเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมายที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเราและอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวบานเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่จะช่วยให้เข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ